กันอูฟู่เรื่องข่าวจวนกันอูฟู่เรื่องข่าวมาถึงช่วงของจวนกันอูฟู่เรื่องข่าวนะเจ้าวันนี้คงต้องอัปเดตติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดลำปางของเขาต้องบอกว่าปีนี้หน้าฝนบ้านเฮานี่มีฝนตกชุกในหลายๆช่วงนะเจ้าเขามีพายุหลายๆลูกตีเข้ามาในส่วนของการเตรียมความพร้อมในการรับมือนะเจ้าในกับฝนตกหนักตีเกิดขึ้นของสำนักงานชลประทานที่2จังหวัดลำปางของเขานะเจ้าเขาอุปภาพรวมเปิดห้องว่ารายงานกันเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะเจ้าเนาะในสัปดาห์นี้เป็นจะได้กันพองวันนี้ต่างด้านของคุณสมจิตอำนาจสารนะเจ้าผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่2ก็จะมาเอิญกับเราในรายการต้อยสวัสดีเจ้าครับสวัสดีครับดีเจปูแล้วก็ท่านผู้ฟังทั้งบ้านครับเจ้าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามาอัปเดตกันทุกสัปดาห์นะเจ้าเนาะช่วงที่ผ่านมาก็ฝนตกหนักเหมือนกันตอนนี้ภาพรวมของน้ำเป็นจะได้พองกันในพื้นที่ของเขาพื้นที่ของเขานะครับน้ำในอ่างเก็บน้ำตอนนี้เขาก็ยังควบคุมอยู่นะครับเนาะเพื่อรองรับน้ำฝนนะครับก็เขื่อนกิวล้มก็ตอนนี้นะครับน้ำในอ่างก็ประมาณ72ล้านนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็68%นะครับเนาะส่วนกิวเข้ามา131ล้านนะครับ77%นะครับก็ยังมีช่องว่างที่จะรับน้ำได้แห่งประมาณ112ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าก็ยังมีพื้นที่ว่างในการรับได้แหมนะเจ้าช่วงที่ฝนตกที่ผ่านมาปริมาณน้ำไหลเขาหนักก็เจ้าเยอะครับเพราะว่าอย่างของกิวล้มเนี่ยเจ้าช่วงก่อนหน้าแล้วเนี่ยน้ำขึ้นไปถึง76ล้านนะครับ76ล้านกว่าซึ่งในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเขาน้ำในแม่น้ำวังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่ากิวล้มก็ต้องระบายลงมานะครับเพื่อให้มีช่องว่างมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ระบายประมาณ90ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับลงน้ำวังแต่ไม่ได้มีผลกระทบเนี่ยนะครับเราก็ดูอยู่นะครับมีตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงหรือว่าต้องเตรียมรับมืออย่างก่อนในกรณีที่เขาต้องปล่อยน้ำมาเจ้าก็ถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแต่ก็คือแถวสะพานเจ้าแม่สุชาดานะครับสะพานเสตุวารีนะครับจุดต่ำสุดแล้วครับตัวนั้นนะครับตรงนั้นคือต่ำสุดถ้าน้ำวัดใดประมาณ200ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็จะเริ่มท่วมถนนต่ำตรงนั้นนะครับเนาะเจ้าตรงจุดนั้นนะครับก็คือต้องบอกตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดตีเกิดขึ้นก็ถ้าจะเกิดผลกระทบอย่างใดนี่ก็จะอาจจะตรงนั้นเล็กน้อยแต่ยังไงก็ตามแต่เขาจะต้องมีการแจ้งเตือนประกาศเตือนอยู่แล้วในกรณีที่ว่าจะต้องปล่อยนักๆตัวนะเจ้าเนาะแล้วก็การเตรียมความพร้อมมาเดี๋ยวนี้เราเพราะว่าฝนตกมันเราต้องบอกว่านะสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ยเขาจะเจอพายุลูกใหม่ๆมาตลอดในช่วงต่อจากนี้แล้วเจ้าเขาได้รับการแจ้งเรื่องของการพยากรณ์เรื่องของพายุเรื่องของน้ำอย่างใดพองก็จากการประชุมนะครับประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับกับศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะของกรมชลประทานตะวานะครับทางกรมอุตุเปิ่นก็แจ้งว่าในช่วงวันที่28ถึง31เนี่ยครับฝนภาคเหนือนะครับเราจะมีฝนตกหนักนะครับเห็นว่าประมาณ 70-80% ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะวันที่30-31นะครับก็ต้องเฝ้าระวังกันน้อยนะครับเห็นว่าจะหนักนะครับแต่หลังจากนั้นก็ฝนก็จะลดลงนะครับนะเจ้าก็แสดงว่าเขาก็ยังคงมีพื้นที่เหลือเนาะในการที่จะรับน้ำอย่างที่บอกไปว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดลำปางเขาอาจจะยังบ่ได้ห่วงเต่าใดนอกเหนือจากว่าจะตกท้ายเขื่อนตีบ่สามารถบริหารจัดการได้ต่อยนะเจ้าก็อยากจะให้ทางด้านของผอได้ฝากพี่น้องประชาชนสักหน่อยนึงอยากจะย้ำเตือนเรื่องอย่างไปพิเศษกับเจ้าครับก็อย่างที่บอกอย่างที่ดีเจปู่บอกเลยนะครับว่าถ้าฝนตกเหนือเขื่อนของเขานี่เขาก็สามารถควบคุมได้นะครับเนาะแต่ถ้าฝนมันตกทางด้านท้ายเขื่อนเนี่ยนะครับซึ่งมีลำห้วยอย่างเยอะแยะเลยนะครับที่ไหลลงน้ำวังเนี่ยครับมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าน้ำมันขึ้นสูงได้นะครับก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับชลประทานเขาเนี่ยก็จะพยายามรายงานอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคาดการณ์ว่ามันจะมีน้ำขึ้นสูงท่วมที่ไหนพองนี้เขาก็จะแจ้งเตือนไปนะครับเจ้าอย่างวันนั้นเราตีช่วงติดแล้วเห็นมีน้ำหลากน้ำท่วมในพื้นที่ของห้างชัดก็จะมันจำตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากส่วนไหนนะเจ้าเกิดจากฝนนั่นแหละครับฝนมันตกเป็นย่อมๆนะครับเดี๋ยวนี้ครับจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของน้ำหลากนะครับมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รายงานมาจากทั้งจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับมีน้ำท่วมอยู่หลายจุดหลายอำเภอเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะน้ำหลากเหมือนกันจากดอยบางเตือนนี่ตกน้ำเนี่ยตกฝนเนี่ยตกขึ้นมาหนักเก็บน้ำไว้อยู่ก็เลยเกิดอาการลักษณะของน้ำหลากที่ว่ามาสั่วเดียวแล้วก็หายไปอย่างนี้นะเจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในลำปางของเขาว่านั่นบนว่าวัน2วันก็
น้ำปริมาณน้ำก็เป็นปกตินะเจ้า ปกติครับ แต่ก็ได้รับผลกระทบเล็กน้อยตัวนะเจ้าวันนี้ต้องขอบพระคุณนะเจ้าเนาะทางด้านของท่านผู้อำนวยการต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการได้มาอัปเดตรายงานเจ้าสถานการณ์น้ำมาฟังอย่างต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์ตัววันนี้ต้องขอบพระคุณนะเจ้าคุณสมจิตอำนาจสารนะเจ้าผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่2ตัวนะเจ้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสฝนตกแฮมเดี๋ยวเฮามาแฮมนะเจ้ามาอัปเดตกันใหม่วันนี้ต้องขอบพระคุณนะเจ้า ครับ สวัสดีเจ้า